เจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนี้เป็นวันหยุดตามกาลสมัยที่ชาวแผ่นดินได้ประสูติเป็นวันสำคัญที่เราพากันมีเวลาว่างที่ได้ทำผลงานความดีส่งเสริมให้คนที่มีตระกูลสูงเกิดเรื่องประสูติได้มียกย่องกันและกันในประเทศชาติบ้านเมืองถือว่าเป็นสำคัญวันหนึ่งที่หยุดงานการทำงานพักผ่อนจะได้ทำผลงานความดีให้ฉันมีช่องว่างได้ทำผลงานความดีสร้างผลสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนได้เรียกว่ามีโอกาสชีวิตของคนเราถ้ามีโอกาสอยู่ให้ทำคุณงามความดีไว้จึงที่เป็นชีวิตที่มีกำไรให้สร้างสมบูรณ์บุญบารมีเอาไว้ถ้าคนเราเกิดมาแต่เล็กจนถึงใหญ่จนโตจนเฒ่าจนแก่ยังไม่ได้ทำบุญทำทานการกุศลรักษาศีลอะไรไม่ได้เจริญเมตตาภาวนาไม่ได้ศึกษาเรื่องอำนาจของกรรมในชีวิตของคนเราเกิดมาเสียเปล่าประโยชน์ที่พระเจ้าทรงสอนท่านตายจากคุณงามความดีที่จะพึงได้พึงถึงไม่ได้ไม่ถึงเรียกว่าคนนี้ได้เข้าวัดเข้าวาไม่ได้ศึกษาที่ทำคุณงามความดีจึงว่าชีวิตเปล่าชีวิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่นำเดินไปได้ในชีวิตเรียกเป็นผู้โชคดียังมีชีวิตอยู่ยังไม่รวมรับดับไปฉะนั้นธรรมชาติชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วเป็นธรรมดาของที่แปรปรวนเป็นธรรมดามีเกิดแล้วก็มีเข้าแก่ชราภาพถึงที่สุดก็ล่วงลับดับไปการตายไปการถ้าสังขารร่างกายไปก็ไม่ว่าสังขารร่างกายอยู่อย่างหนึ่งจิตใจของคนก็อีกอย่างหนึ่งจิตใจของคนนั้นมันกับข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ในใจจดจำเอาไว้หรือว่าเครื่องบันทึกจิตใจนั้นไม่ตายคนเราเรียนว่าตายเกิดในวัฏสงสารจิตใจไม่ได้หลับไม่ได้ตายแต่สภาวะรูปร่างกายของคนเราเฉยๆเรียกว่าตายไปท่านผู้นี้ตระกูลทรงเรียกว่าสวรรคตเพื่อในทวารไปในอนาคตข้างหน้าเรียกว่าไปทั้งหน้าไปเกิดในที่ดีหรือจะไปเกิดในที่ดีในสวรรค์ผู้ที่ทำความดีหรือที่นั่นก็เกิดพรหมโลกพรหมโลกก็คือผู้ที่ถือศีล 8ขึ้นไปเหตุฉะนั้นผู้ที่มีจิตสูงขึ้นไปก็ถึงทางพ้นทุกข์ทางที่ดีดับทุกข์ไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเรียกว่าคนมีพ้นทุกข์เหตุฉะนั้นการที่จะถึงการพ้นทุกข์จริงเราก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปศึกษาไปเรื่อยๆพระศาสนาเป็นศาสนาที่มีการสอนละเอียดละออให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเรียกพุทธศาสนาพุทธจึงตรัสว่าพุทธจึงกล่าวว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ผู้ชื่นชื่นเบิกบานเรียกว่าพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้มีวิชาความรู้ผู้มีเข้าใจเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องดีเรื่องชั่วเข้าใจเรียกว่าผู้มีปัญญาที่ฉะนั้นปัญญาจึงเรียกว่าพุทโธเราแสวงหาไม่ทำบริกรรมกันมันเป็นคุณงามคุณดีได้รับผลรับประโยชน์เรียกว่าอยากได้พุทโธพุทโธจึงว่าอยากได้ปัญญามันคงศึกษาเราเรียนทางโลกวิชาความรู้อย่างในวิชาความรู้แต่ความรู้ทางโลกก็เป็นประโยชน์ถึงหนึ่งความรู้ทางธรรมะก็เป็นประโยชน์มากจะทำให้ตนเองนี่เรามีรับความสุขเรียกว่าสุขใจอันสุขกายก็กายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าสุขกายสุขใจนี่เรียกว่าจิตใจไม่มีความเศร้าหมองขุ่นมัวจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ท
จิตใจขาวสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าจิตใจนั้นผ่องใสเหตุฉะนั้นหมดความสกปรกให้จะพ้นทุกข์ไปได้แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยปฏิบัติไปเรื่อยๆทุกคนบางคนเกิดมาหลายชาติแล้วให้บำเพ็ญมาบางคนก็มาเกิดมา2-3 ชาติบางคนก็เพิ่งมาเกิดใหม่พวกที่มาเกิดใหม่นั้นคือว่าท่านมาจากสัตว์เดรัจฉานก็เรียกว่ายังไม่รู้บาปดีท่านคนมาเกิดใหม่จิตใจดวงเดิมจิตใจได้ถูกฝึกอบรมทางด้านธรรมะก็เรียกว่าจิตใจดวงนั้นมาเกิดใหม่ก็ตามต้องมาจากสวรรค์หรือพรหมโลกถ้าเกิดมนุษย์เราจะเห็นคนมีเมตตากับไม่มีเมตตาต่างกันคนที่ทำบาปความชั่วกับคนที่ไม่ทำบาปความชั่วเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันด้านความรู้วิชาความรู้นั่นเองถ้าทางการอยู่กินหลับนอนก็ดีอยู่มีความสุขสบายกว่ากันผู้มีวิชาความรู้ทางธรรมะเหตุฉะนั้นธรรมะจึงเป็นของประจำกับชีวิตของบุคคลที่ศึกษาไว้ถ้าเกิดชาติใดพบใดก็อยากให้เป็นหลงทางไปในทางที่ไม่ดีให้เกิดในที่ทุกข์ยากที่ลำบากมันไปบางประเทศทุกข์ยากลำบากทุกข์จนขอทานกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่บางประเทศทำไมจึงมีคนจนคนรวยอย่างนั้นก็คือคนทำดีกับคนทำที่ไม่ดีถ้าเกิดอยู่ด้วยกันคนที่ทำไม่ดีทำบาปคนชั่วก็ถูกทุกข์ได้ยากเนี่ยมันเกิดพอดีถูกทุกข์ได้ยากอยู่ถ้าคนทำคุณงามความดีไว้เกิดมาคนที่มั่งมีชีวิตสุขสมบูรณ์มีพ่อมีแม่หาเงินหาทองไว้ศึกษาเราเรียนมีพ่อมีแม่หาชื่อรถชื่อเรือให้เดินไปเดินมาไปที่นั่นที่นี่จะศึกษาทางคนก็ศึกษาทางประเทศเรียกว่าความรู้อย่าเพิ่มเติมวิชาความรู้ของตนเองให้มากขึ้นให้ทำการงานต่างๆต้องมีเงินเดือนมากเรื่องวิชาความรู้ตนเองเป็นเครื่องประดับเหตุฉะนั้นการหาวิชาความรู้หาเครื่องประดับตนจึงเป็นข้อสำคัญในชีวิตผู้ใดจะเข้าใจในเรื่องนี้ก็รู้จักคนนั้นทำไมมีเงินเดือนมากทำไมมีเงินมีทองมากก็จะรู้จักว่าบุญกุศลส่งให้งานความดีส่งผลให้ก็เลยได้เจริญรุ่งเรืองและมีความสุขต่างกันแล้วก็เห็นเช่นนั้นบ้านอยู่ก็มีหลังใหญ่กว่ากันมีรถมีเรือก็ราคาแพงกว่ากันคือตามฐานะเราก็เห็นได้ชัดเจนอย่างนี้คนเรานี่เกิดมาเป็นอย่างนี้เนาะด้วยอำนาจของกรรมที่สร้างสมมาไว้นำให้รับผลและประโยชน์ในชีวิตที่เราเกิดมาในชีวิตนี่เกิดไว้เสียประโยชน์ให้ทำประโยชน์เอาไว้เตรียมใจในการทำความดีจะทำน้อยก็ให้มีความสุขจะทำมากก็มีความสุขทำให้ใจมีความสุขเรียกว่าคนเสียสละบริจาคละความชั่วออกจากกายวาจาใจของตนมาตั้งอยู่ในคุณงามความดีคือมันคนใหม่มันชีวิตได้เกิดใหม่ที่คนหนึ่งคนได้ทำคุณงามความดีเอาไว้แต่ก่อนทำไม่ดีเมื่อมาทำเกิดทำดีขึ้นคนเดียวกันนั่นเองคือเหมือนกับคนเกิดใหม่หนึ่งคนได้ชีวิตใหม่ที่มีความสุขต่างกันคนที่ฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบเป็นสมาธิก็เหมือนกันแต่ก่อนจิตใจไม่สงบจิตใจวุ่นวายคิดหลายเรื่องหลายราวจนปวดหัวเวียนเข้าจนนอนไม่หลับจนเป็นโรคประสาทก็มีคนเราแต่ก่อนวันนี้มาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำให้ตนเองโล่งโปร่งมีความรู้วิชาเป็นเครื่องประดับตนก็เหมือนคนเกิดใหม่เฉลียวฉลาดแหลมคมเหมือนการศึกษาตามขั้นตอนเราเรียนกันแต่อนุบาลประถมมัธยมก็ดีนี่เข้าวิทยาลัยมหาวิทยาลัยอย่างนี้ก็เป็นขั้นตอนอย่างนั้นเหมือนกันการทำความดีก็ดีฉะนั้นเมื่อเราได้ทำคุณงามความดีคนปลื้มใจเพราะชีวิตเรายังมีอยู่ไม่ต้องรับดับไปจะทำเอาตามกำลังคุณสามารถที่ทำได้ให้เสียเปล่าประโยชน์ในชีวิต
ให้ได้ประโยชน์ที่สุดไม่ว่าคนวิจมนุษย์อิโสมนุษย์สัพพติลาโภการได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นโชคลาภเป็นดีอิถังมัจจาในชีวิตังยังมีชีวิตอยู่อิโสพุทธานะมุปปาโดพระเจ้ามาบังเกิดขึ้นในโลกแสนยากแสนลำบากแต่เราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาที่ครูบาอาจารย์ศึกษาศาสนามาจนถึงพวกเราปู่ย่าตายายก็เข้าวัดทุ่งคำจำศีลให้พวกเราได้เห็นได้เดินตามรอยปู่ย่าตายายพวกเราจะความถูกต้องให้ครบบัณฑิตนักปราชญ์ราชเมธีที่มีเฉลียวปัญญาเฉลียวฉลาดให้นำสั่งสอนชักจูงของเราไปในทางที่ดีก็เป็นผู้โชคดีเหตุฉะนั้นมันมีโชคดีแล้วควรทำใจของตนเองให้ได้รับผลประโยชน์คนที่โชคดีก็ได้ก็อยากโชคดีทุกคนก็หาให้บุญกุศลที่ตนเองได้ทำนั้นทุกคนที่ปรารถนาไว้ในสิ่งใดในใจก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่ได้ทำมาตั้งแต่เล็กจนน้อยจนถึงใหญ่จนโตจนเฒ่าจนแก่ให้ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนั้นเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาในชีวิตเกิดมาชาติใดพวกใดก็ดีจนถึงที่สุดแห่งของทุกเข้าสู่นิพพานทำองค์สมเด็จพระสัสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งพวกเราก็พระสาวกทั้งหลายที่ดำเนินไปแต่นี้ต่อไปก็พยายามตั้งใจได้ทำคุณงามความดีแล้วอย่าลืมเมตตาทุกครั้งทำไมมาถึงสอนบ่อยถ้าให้มีเมตตาไม่อยากให้พวกที่มาคอยรับอนุโมทนาพวกเราเช่นปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายถ้ามารอรับอยู่เราไม่เห็นเขามาคอยอนุโมทนามารับส่วนบุญกับเราถ้าเราไม่แผ่เมตตาให้เขาก็ไม่ได้อะไรเลยเขาก็เสียใจกลับไปเฉยๆถ้าเราแผ่เมตตาอยู่ในใจคนนั้นคนนี้เมื่อเราทำความดีแล้วเราจะแผ่เมตตาให้มารับเรื่อเอาบุญกุศลคุณงามคุณดีถ้ามีทุกข์พ้นจากทุกข์เนื้อนึกในใจอย่างนั้นก็จะถึงเขาก็จะสาธุการอนุโมทนาด้วยฉะนั้นแต่นี้ต่อไปตั้งใจเวลารับพรให้เมตตาและให้กลับมาด้วย